หมากหล่นไม่ไกลต้นแต่ไกลด้วยลมพายุ สุภาษิตนี้ตีความว่าปกติลูกหมากจะตกใกล้ต้นเปรียบเหมือนเด็กที่มักได้อุปนิสัยหรือความคิดจากพ่อแม่แต่ถ้าเจอพายุก็อาจปลิวไปไกลได้หมายถึงสภาพแวดล้อมเพื่อนสังคมหรือสิ่งยั่วยุต่างๆสามารถเปลี่ยนนิสัยของคนได้เช่นกันข้อคิดคือถึงครอบครัวมีอิทธิพลแต่สังคมก็หล่อหลอมคนเช่นกันสิ่งแวดล้อมที่ดีคือพลังที่ช่วยให้คนเติบโตไปในทางที่ถูกต้องคมคนคิด